ที่ใกล้มากแต่ว่าเรายังไม่เคยไปออกทริปขับได้หรือเปล่าเรามาผิดที่หวานมากพายุสวัสดีค่ะเบลค่ะทุกคนวันนี้เราก็ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วนะคะหลังจากที่คนอยากให้เราไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะมากแล้วเราก็อยู่กับแก๊งเดิมแก๊งออกทริปก็คืออันโยใช่แหมจะไม่แก๊งเดิมไม่ไงมีเพื่อนอยู่แค่นี้เย่ ทริปวันนี้นะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือเราจะไปนครนายกกันนั่นเองเป็นจังหวัดที่ใกล้มากแต่ว่าเรายังไม่เคยแบบไปออกทริปที่จังหวัดนี้กันเลยแล้วเบลก็ยังไม่เคยไปด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่รังสิตมาประมาณ4 ปีแล้วก็อยู่ใกล้นครนายกมากก็ไม่เคยไปนะคะวันนี้ก็เลยจะไปทริปนครนายก2 วัน 1 คืนซึ่งตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะแต่ว่ายังไม่ออกจากเมืองเลยจริงๆแล้วเรานัดกัน10 โมงครึ่งนะ 10 โมงครึ่งน้องโยตื่นกี่โมงน้องยูตอนแรกยูบอกจะตื่น8 โมงสรุปตื่นจริง9 โมงกว่าออกจากบ้าน11 โมงรถติดคอนหน้าคอนโดเบลอีก1 ชั่วโมงโอเคเข้าใจส่วนเรานั้น ตื่น11 โมงถ้ากูไม่ได้นอนห้องมึงกูพูดจริงๆกูจะพิมพ์ไปหาโมว่าไปกันเลยกูจะนอนคือเกินไปอ่ะเอาจริงๆคือทริปเนี้ยเราอ่ะนัดกันมานานมากนะคะนัดประมาณกี่เดือนแล้ว2 เดือนปะเดือนเดียวพอเดือนเดียวบ้าเรานัดนครนายกนานมากเลยนะเกินกว่าก็เกือบ2 เดือนก่อนมึงไปเซี่ยงไฮ้อีกแล้วเราก็หาวันจนเราได้วันแล้วนะคะเนื่องจากก่อนหน้านี้ฝนตกซึ่งวันนี้ก็ดูเหมือนว่าฝนจะตก ก็มาดูกันว่าเราจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะที่แพลนไว้ก็คือเราอ่ะจะไปคาเฟ่วันนี้แล้วก็ไปขับ ATV ตอนเย็นนะคะแล้วก็กินหมูกระทะที่โรงแรมจริงๆที่โรงแรมมันมีเล่นในนี่ด้วยนะล่องแก่งอ่ะอยากเล่นอ่ะเราตื่นเช้ามาเล่นกันไหมไม่พูดใหม่คือเราต้องทำยังไงนะเราถึงจะได้เล่นต้องตื่นเช้าก็น่าจะไม่ได้เล่นหรอกเชื่อกูเถอะถ้ามีคนตื่นเช้าเมืองนานๆทีเรามาเที่ยวเราต้องอดหลับอดนอนเพื่อเที่ยวเข้าใจไหมรอบที่แล้วไปหัวหินโอ้นานๆทีมาเที่ยวคาเฟ่คือหัวคาเฟ่เป็นไงมึงตื่นไป2กันหมดใช่ปะมึงแป๊บนึงทีละคนพูดอะไรนะขุนเขาคาเฟ่มันไม่ให้เดี๋ยวปากเป็นลุยปะมันขุนเขาไปอ่ะเพื่อนเขาไปไหนไม่เอาโยอันโยพูดว่าอะไรนะลืมมึงกูจริงจังพรุ่งนี้กูอยากตื่นมาถ่ายแล้วตอนเช้าให้กันได้ไหมกูเอาขาตั้งกล้องมาด้วยมึงก็ไปตั้งเวลาถอยหลังกูก็เอามาแต่มันไม่เหมือนกันจะตั้งเวลาถอยหลังถ่ายกันคนขับรถต้องได้รับการพักผ่อนสูงสุดมาน้องยูตื่นมาถ่ายรูปกูรู้ว่ามึงทำได้กูไม่ตื่นมีเสื้อผ้าแล้วอ่ะบายมึงก็มาถ่ายกูมึงหน้าสดเดี๋ยวกูแต่งหน้าอีกคือเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้เข้าใจไหมแต่เราทำทุกครั้งที่เราไปเที่ยวเลยนะเพื่อนก็ตอนนี้เราจะเป็นคนใหม่ในการทำคลิปการทำคอนเทนต์ต่างๆไม่จริง2 วัน 1 คืนเราจะต้องมีคอนเทนต์ทั้งหมด9 คอนเทนต์ไป2 วัน 1 คืนแล้วประเด็นคือพวกนี้เราจะออกอะไรเราต้องไปงานหนังโอ้โหก็คือแม่เราใช้ชีวิตเหมือนแบบอยู่กันหลายวันจริงพรุ่งนี้นะคะเราต้องรีบกลับเร็วอีกเพราะว่าน้องยูต้องไปงานหนังคือถ้ายูไม่ไปวันงานหนังพรุ่งนี้เราสามารถไปคาเฟ่วันนี้แล้วก็ชิลๆได้แต่คือเราต้องอัดเพราะว่าน้องยูคนเดียวนะใช่เพราะว่าหนังมันมาแจ้งทีหลังเราจองไปแล้วคือแบบแม่เราไปตั้งแต่เมื่อวานวะไปตั้งแต่8 9แล้วก็กลับเพราะว่าพวกโรงแรมมันเปลี่ยนวันไม่ได้ไงยูเราก็จองไปแล้วอย่างเงี้ยแต่จองเพิ่มอีก1 วันเนี่ย2 วันงั้นก็ให้น้องยูกลับมางานเราก็อยู่กันต่อกูก็กลับมาด้วยก็แค่เป็นมึงอยู่ต่อ1 คนไม่เอาอยู่คนเดียวเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าบนรถกันก็สามารถไปดูคลิปสั้นในต๊อกหรืออาจจะลงในช็อตให้ด้วยถ้ามันไม่ยาวมากนะคะอาจจะลงIGด้วยเดี๋ยวนี้IGมันลงได้นานแล้วนะรู้ยังรู้กันหมดแล้วได้ลงได้เกิน1 นาทีครึ่งแล้วเพราะว่าโยไปลองเรียนเคเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคนขับแบบนี้ก็โอเคอยู่นะหน้ามัน
แล้วค่ะทุกคนนี่ฟินิชลุคติดดอกไม้ผมไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่คือทำไมผมมันเป็นอย่างเงี้ยช่วยด้วยอันนี้เราเข้ามานครนายกแล้วใช่ไหม ใช่ เราเข้ามานครนายกนะคะอีกประมาณ20 กว่านาทีเราจะถึงคาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันก่อนนะคะ Where are we ค่ะทุกคน Where are we ค่ะ มันไม่สามารถขับได้หรือเปล่า ขับได้เมื่อกี้มันเขียนเมื่อกี้ไม่เขียนป้าย สงสารรถเดี๋ยวทำไมขากลับทางดีกว่าขามาที่ เขากำลังจะทำอยู่ป่ะเพื่อน มันต้องเป็นขามาดีกว่าสิจะได้จูงใจคน ฉันว่าทำ ไม่ นี้ ใช่ ได้ ขา ถูกแล้ว ดีกว่า อันนั้นมันโลส่วนมาแปลว่าอันนี้เรา จริง มาถู เหร ก อ แล้วใช่ ใช่ถูกต้องไม่กิน ก็เมื่อกี้มันมีป้ายเขียนมาทางตรง เราเดินกันไปไหม ซ้าย ล่ะก็ดูนะมันต้องค่อยๆแหละเพราะรถเรา จุ๋ง ค่อนข้างต่ จุ๋ง ำรถกูชื่อฉลามเพราะว่ามันเหมือนฉลาม ยังไง ฉันละมัน ชอบงับคุณ แต่ผมน่ะชอบคุณงับแต่ว่าผมนั้นหลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน ร้องเลยไม่โดนลิขสิทธิ์หรอก แล้วมันนี้น่าดูโอ้ baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลายเยี่ยว ป้ายข้างหน้ามันเขียนว่าห้ามเข้าหรือเปล่ามึง ป้าเขียนว่าลาบก้อยซอยจุนี่ไงลาบก้อยซอยจุกินปะ อ๋อรู้แล้วทำไมบอกถึงบ่ายสาม หลบหลุม หลบหลุมนะครับทุกท่าน โอ้โหฉลาม เราถึงไหนไม่รู้ โอ้โห มันเป็นไอมาก 50 เซน คนดูอ้วกแตกเลยถ้าอนาคต YouTube มันได้ดิ่นได้กลิ่นได้ เรามาถูกก็ว่าเพื่อน แต่ถ้าคนนี้ที่ทำ เหมือนโดนหลอก มัน ว่ะ มีพายเรือด้วยอ่ะ ทำตู้ มึงสะพายจริงเหรอมันเปียกนะ คือเราอยู่ที่ไหนอ่ะ ไม่รู้ เรามาผิดที่นะคะ คือเหมือนทำวอล์กในป่า เพราะว่า ป่าลูก คือ ว่ะ กล้องแบบเป็นฝ้าเช็ดก็ไม่หายนะคะทุกคน เหมือนแบบเราเข้าผิดซอยเราต้องออกไป สู้ๆนะเพื่อน กูจะออกกระบะโฟวิว หนังสั้นเรื่องหนึ่งทริปนี้ มึงรู้ป่ะเราเหมาะคอนเทนต์อะไร อะไร ฝนมันตกมันแฉะ ไม่เข้าใจ มึงไม่เคยฟังเหรอเพลงแจ๊แม่อะ เมื่อกี้มึงร้องเพลงจริงๆเหรอ ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตกมันแจ๊ะแม่ ฝนมันตกแล้วฝนมันตกมันแจ๊ะแม่ไม่เคยฟังเหรอ ไม่เคย จริงมากมันดังมากเลยนะมึงไม่เคยฟังได้ไง เรามีร่มใหม่เนี่ย เดี๋ยวคาเฟ่อยู่ไหน อยู่ข้างล่าง เนี่ย โอ้ยคนละเมโลดี้กับเมื่อกี้นี้เลยเบล ไม่เหมือนเนาะคือเราเหมาะกับเพลงนี้สุดๆอะเพื่อน โอ้ยถามจริงๆเลยนะทำไมเราไปทุกที่เราต้องฝนตกตลอดเลยวะ นั่นดิ ถ้า ไหว วัน ไหม นี้ก็ เรา ตกปะ ฝนมันตกไปไหนก็ตกมันแจ๊ะ ไม่ เผื่อลืม แล้วที่งงเคยรู้ไหม คือเราก็ตั้งใจมาช่วงหน้าแบบปลาย เรา ฝน ไม่ ต้น ได้ หนาว โชคร้าย แต่นี่มันฤดูฝน อ้าวมันยังไม่หมดอีกเหรอ นี่มันฤดูฝน มันกันยาแล้วนะ ยังกว่า แต่ จะ เราอุตส่าห์เลือกต้นกันยานะ เพราะว่า กว่าจะห มัน นาว จะได้หมดอะ เลย หรืออ๋อ หัวจะหนาวนู่น แต่เขาบอกว่านครนายกต้องเที่ยวหน้าฝนนะรู้เปล่า ก็ตรงสามคน ใช่เขาบอกให้เที่ยวช่วงกรกฎาสิงหากันยาเพราะว่าถ้าเที่ยวหน้าแล้งมันจะไม่มีน้ำทุกคน ที่เราเห็นมีสายน้ำลำธารเพราะมันคือหน้าฝนเว้ยมันมีเหตุผล คนไม่ได้เที่ยวกันทั้งปี แต่หน้าฝนก็มา นี่ มาด้วยความอันตรายเพราะว่าน้ำป่ามันไหลหลาก ใช่เขาไม่ควร น้ำมันก็จะแรงมากเลยเวลาล่องแก่ง คือแบบ ถ้ากูผลักมือตกน้ำมา อย่า จะขอบคุณเพื่อนเลย โอ้
มานี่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  คืออะไร โยเล่นน้ำเร็ว จริงเหรอ มันลื่นเหรอ แล้วไปกับบ้าน จะอีจริง เรา จั มี ง เวลาประมาณ1 ชั่วโมง เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเวลาครึ่งชั่วโมงไปดูทีวี yes ทีนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะอีทแบบยังไง เพื่อนโยไม่สวยอ่ะ คืออะไร หมายถึงว่าก็มันถ่าย อะไรดีอ่ะ ถ่ายรถเผลอดิรถเผลอดิ ฝั่งนางเรา เผลอไป ทำไมมึงไม่เอาไปขึ้นอินเสิร์ตในคลิปเรา ก็เผลอปะสภาพคือแต่งตัวติดแกรมมาอะไรน่ะ มาน้ำตกเหรอทำไม มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนปะวะวันนี้ คนตกมันแจ้ กินอะไรอ่ะ ที่จะ เบื้องหลังรูปสวยๆนะคะ อันโยเดี๋ยวมึงจะได้ล้มจริง ขณะนี้เราก็กำลังรอวิดีโออันโยถ่ายรูปนะคะ ทุกคนเบื้องหลังรูปในจีสวยๆ ใน AGB เปลเราอาจจะเห็นได้ตามข้างหลังนะคะ นี่คือวันนี้เป็นวันที่ฝนตกมาก แต่เขาบอกว่านครนายกช่วงนี้ ฝนตกทุกวัน น้ำมะพร้าวมาแล้ว เป็นหัวใจด้วย so cute ถ่ายรูปเสร็จแล้วแล้วเบลก็ทำกิฟตกน้ำไปแบบว่าไหลลงไปอย่างนี้เลยแบบหายไปลงไม่ทันคว้าเลย แบบกิฟลีลาวดีตัวน้อยของเบลกิฟโดนลงไปแล้วมาชิมน้ำมะพร้าว120 กันหวานมาก ตอนนี้น้องมิวถ่ายรูปอยู่นะคะ กินมะพร้าว จงรักษาไว้เพื่อนที่ถ่ายรูปให้เราแบบ unlimited นี่สุดๆแต่จากนี้เราจะไปเล่น ATV กันนะคะทุกคนรอดไหมเราหนูว่าเธอเห็นฟ้าฝนนั้นไหม โอ้โห นี่เรา แต่ มี ว่า ผ้ากันฝนของเรา โอเค โอเค ไม่ต้องใช้ลมละมาเดี๋ยวกูใช้เองลม แพงไททันเลย ขุนด่านปราการ กูเห็นสภาพรถแล้วกูว่ากูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่า เต้นโอ้โห เราถึงที่เล่น ATV แล้วนะคะทุกคน เราก็ขับเบาๆไงเพื่อน เป็นไปไม่ได้หรอก เรามันสิ่งนักบิด มึงอะแหละ อย่ามึงอยู่ข้างหลังสุดนะ อย่ามาบิดใส่หน้า เสื้อกันฝนเลยค่ะพี่เพราะยังไง ยังไงก็เพื่อนอยู่ เสื้อกันฝนเลยพี่ งั้นเดี๋ยวหนูมาไปเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน งั้นซื้อ จะใส่บิกินี่มาเล่น โอ้หนูอ่ะโอนแยกไปนะคะ แล้วก็ค่า ATV โอนแยกไปด้วย ATV เดี๋ยวคุณพี่ไปติดต่อหน้าร้านอ๋อหน้าร้านอยู่ตรงไหนอะหน้าร้านอยู่ตรงไหนอะ หน้าร้านคือเดินตรงไปเลี้ยวซ้ายเลยค่ะคุณพี่ จะมีป้ายเขียนว่า ATV เราไปหลังก็ได้ ซื้อซองซื้อที่กันฝนอันนี้ 20 อันนี้ 50 บาทนะคะ คือถ้าใครมีซองอยู่แล้วก็แนะนำให้เอาซองมานะคะ เพราะว่ามันเลอะมากนี่เอาฟิตของเราเป็นอย่างนี้
ซื้อจ่ายตรงนี้นะคะ แต่ช้าจะเดินก็อยู่ที่เราอ่ะ อ๋อเหรออ๋อมันเป็นรอบนึงอยู่แล้วใช่ไหมใช่ เดี๋ยวหนูจะฝากเบอร์พ่อแม่เอาไว้ก่อน มีกวางด้วยเหรอ มีค่ะ อันนี้คือต้นที่เราจะไปให้กวางนะคะไอ้หู ช้ายังไงนะพี่ อันโยน้องยูน้องยู กลับมากลับมเอ้น้องยูไปไหนอ่ะ โอ้โห มันขับรถเต่าไป พร้อมกันแต่ว่า เออ เป็นไงเพื่อน ปวดนิ้วมากเลย เดี๋ยวเราเอาผักให้กวางกันนะคะ ซึ่งเป็นกวางที่เจ้าหน้าที่ใส่ชุดกวาง กวางอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คือกวางรีโมทนะคะ มึงก เมื่ วา อง กี้เจ้าหน้าที่กดปุ่มให้กวางออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้กวางหุ่นยนต์ก็ทำงาน เฮ้ยกวางมันสวยมาก หม่ำคูดบอยหม่ำ มันดูชอบกินผักอ่ะมาดูหน้าหน่อยสิเฮ้ย โอ้ my god ข้างหน้าเป็นน้ำแล้วอันเยอะ ข้างหน้าเราเป็นน้ำตกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปตรงน้ำพุกันนะคะไปมันรอดไหมเนี่ยไปคนเดียวเนี่ย มึงรอดไหมเนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ย ช่วยไหมอ่ะได้ยินไหมนั่นอ่ะสวยมากเลย เออ นี่ไงล้างตัว สุดยอด ไม่เปียกแค่นี้เอง ถ้ามึง ส ล้ม บาย อ่ะ ไหมสบายไหม ปลามันเย็น เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันต่อนะคะ เพื่อจะไปกิน หมูกระทะ หมูกระทู อุ้ยมีนกจริงด้วยอ่ะสวัสดียู นกอะไรครับ ว่าน กอีดอกอะไรนะอีหมู อีมูอ้ายเหยียบ อ้าย โครน นั่นน่ะไม่ใช่นกที่ อุ้ยน่ารัก เมีย เมียแค อะไรคือมูบิดนี่ อู้ วันนี้อยู่ด้วยกันได้เหรอครับ อันนี้เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กไอ้ อ๋อ ตัวนี้ไงครับเลี้ยงสองตัวตั้งแต่เล็กเลย นี่ เมียแคทเธอรียาอิงลิสคือคนนี้เหรอครับ อ๋อไม่ใช่ ไอเลยน่ารักเป็นมูวิส ลองไปแล้ว เราจะไปห้องเช็คอินนะคะ นี่เขาอะไรแม่อ๋ออยู่นี่ใช่ไหม อ๋อบ้านอยู่นี่ เขารู้ได้ไงว่าบ้านเรา พี่รู้เหรอเขาหนูอยู่บ้านหลังไหน มีมันจำกุญแจ300ครับ อุ้ยหล่อนะเนี่ยผมเปลี่ยน จะลอย เหมือนผู้ชายเหมือนอื่น เดินเหมือนอึ่งผู้ชายอะ วันนี้ไม่ได้นอนแล้วอันนี้คืออะไรข้าวแล้วหัวเราะ ว่าอยู่ไปถึงคือโดนร้องเรียน วิเรานั่งกินหมูกระทะตรงนู้นเหมือนฟิลแบบเคลียร์ปะ เลยเหรอ นี่ไงมีโต๊ะ อันยกนอนห้องนู้นน่ะ เชื่อกูไหม เรามานอนเบียดกันนะ คืออยากแยกกันนอนแหละกูอันนี้สั่งคือไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเดี๋ยวดูกัน วิ อุ้ยโอเคเดี๋ยวกูนอนคนเดียวก็ได้ เอาอะไรเนี่ย ไม่เดี๋ยวไปนอนด้วยเดี๋ยวไปนอน อ่า we can go there เราไปนั่งข้างล่างได้นะ เนี่ยตรงนี้ก็มีนั่งนี่ปะคือบอกเลยว่า ยุงกัด แล้วเราใช้ยากันยุงวันนี้หมด เราก็จะไม่มี แล้วก็ไปขอเพิ่ม คือทาทั้งตัวเรียกอาบเลยดีกว่า เพราะว่าเมื่อไหร่ แล้วอีพวกเรานี่ลืมไงเรื่องยุงอ่ะ ก็ใส่ขาสั้นกระโดด จริง
ชุดนอนฉันขายาว เหมือนกัน แต่ตอนเนี้ยขาสั้นหมดเลย กูไม่เห็นเรามาดูดิ กลัวกูไหม กูอะไร คือหิวไม่ไหวละอุ้ยน่าอีสมาก ติดลบแล้ว ทำไม ไม่มีเบบี้คอน และอันนี้นะคะก็เป็นเนื้อนกเขาแมว เอ้ยไม่ใช่ มันหมู หิวจริงครับ น่ากินมาก มันทำเลย ตรงนี้ได้ลื่น อายุมันตกมันตกมันเจ๊แม่ รู้ยังทำไมเขาไม่มา มอง คือผู้ประสบภัยอ่ะ มันต้องมันนั่งตรง มันไม่ได้ไง มันไม่มีช่วยไปนี้ให้กูยกไม่ได้นะ คือตอนนี้เรากินข้าวกันท่ามกลางพายุนะ มึงว่าชีวิตเราคอนเทนต์ไหมวะ กันเช้าเลยเหรอ ไม่ทำอะไรนะคนนี้มาหาเรา คือคอนเทนต์วิ่งเข้าหาโอ้ คือหนาวมาก ถึงว่ามียุงไม่เข้าอะ คือยุงอยู่ไม่ได้พวกกูยังอยู่ไม่ได้เลยตอนเนี้ยคืออย่าว่าแต่ยุงอยู่ได้ไม่ได้อะคือฉันยังอยู่ไม่ได้เลย คือโทษนะรีโมทแอร์อยู่ไหนอะหนาวมาก คือหนาวยันแบบ ให้เปิดให้เรา เป็นแอร์ไอหมดอันเดียว มันหนาวมากเลยมึงหาพัดลมดิ หาพัดลมอีกเหรอ รีโมทแอร์ ไม่เจอ หนาวไว้หนาว เขา อะ รีโมทแอร์ไว้ไหนวะ มึง หรือว่ามันใช้อันเดียวกัน มึงอยู่ในหีบสมบัติหรือเปล่า เขาจะไปเก็บไว้ได้ทำไม เอ้า อยู่ในตะกร้าหรือเปล่า เดี๋ยวกูลองหาในหีบให้ หนูอยากเปิดทำไมล็อกให้ล็อก ขอไปอยู่ห้องตัวเองนะ ไม่ได้ให้อยู่ห้อง ให้กูหนีไปจากที่นี่เลย มือเขาติดด้วยอะ กูไม่สบาย หนาวมากวะ หนาวมากหนักเกินไปปกติไม่ ไม่มีแปรงสีฟันอดตกค่ะจีเดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็พร้อมจะเข้านอนแล้ว เดี๋ยวก็ขอตัวนอนก่อน แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ นกแก้วสวัสดีนกแก้ว น้องแก้วชื่ออะไร เอ๊ะน้องไม่กินหรอกอะไรนะ เดินหนีเลย เดินหนีเลยมากินข้าวด้วย มาเลยจ้าไม่ต้องมาเลยเร็ว ไม่กลับซะด้วย เร็ว อ้าว ตัวผู้หรือตัวเมียจะเนี่ย ตัวผู้ค่ะ อันเนี้ยเดินมาหาผู้หญิง อ๋อ จะกินข้าวกับลูกค้า เปิดเช้าอันสดใส ได้แล้วสิ โอเค หิวอ่ะ อยู่กับใครเนี่ย ที่ทำร่วงอ่ะคุณพี่ชาดาเซมิ
คือโดนแย่งที่อ่ะเข้าใจเรื่องปะหรือว่าจริงๆแล้วสาวที่มันมาหาคือมึง อยากจะนั่งกินข้าวอยู่ มันมองเลยนะมันมองหน้าฉันตลอดเลยอ่ะ กัดไหมเนี่ย อย่าไปยุ่ง มึงก็มานั่งเด็มันไม่จิกมึงหรอกอ่ะว่าค่ะต้องมีมารยาทนะ เรากินข้าวด้วยกัน เสียงดัง แล้วเหรอ เข้าใจไหม ถ้าเราจะเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะ เฮ้ยโดนละไม่ได้กินแล้วเพื่อน โอเคก็เป็นเพื่อนกันแหละ ไม่เขากินได้ไหม กินได้มึงคงไม่กิน ผมว่าเขาคงแยกลูกค้าหลายคนแดกแล้วนะดูเชี่ยวชาญมากเลย อ๋อเดี๋ยวช่วยไปเช็ดปลาเห็นป้ามันเอาเนี่ยเช็ดหรือกินวะ เช็ดหาอะไรเช็ดถึงซี่โครงในเลย ทนเนอร์ถ้ากินแค่เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อน จะหน้าสดกับปากแต่เราก็ต้องทากันแดดนะคะทุกคน ไหนแดดชื้นสุด เราก็ต้องทาไว้ก่อน ให้เป็นนิสัยเข้าใจไหมทากันแดดยังเพื่อน ทากันหมดแล้ว ว้ายทุกคนคือโดนกัดแบบคืออยากให้ดูมากทุกคนดูเนี่ยถ้าเบลไม่ทาปากคือปากซีดมากโอ้เอ้ย เก่งมาก เฮ้ย เก่งมาก คือแข็งแรงอะครับนนใกล้ชิดธรรมชาติ คือใกล้ชิดธรรมชาติเกินอะ เช็คเอาท์กับคนนี้ หวัดดีหนู หนูตัวใหญ่มาก ลองทาลิปสีใหม่ของ Tixie Fizzy แต่ยังไม่ไฟนอล นี่กูยังรำคาญแทนยุงเลย อะไรดีงั้นเอาชาไทยหวานน้อยค่ะ เย็นแก้วหนึ่งค่ะ สดชื่นมากไปเดี๋ยวเรากำลังจะกลับกรุงเทพนะคะ เป็นไงไหนรีวิวทริป ไหนรีวิวทริปนี้ดิ ก็มีความสุขค่ะได้อยู่กับธรรมชาติก็เหมือนได้กลับไปสมัยเด็กๆ ที่เราเป็นลูกของหมาป่าอีกทีหนึ่ง ไหนน้องยูรีวิวสิ ๆบีเบลบอกว่าอยากไปนครนายก เพราะว่าฟิลบาหลีกี่โมงวะ ก็ฟิลธรรมชาติโดน Natural Therapy เข้าใจ โด เปล่า นกัดแบบธรรมชาติ ก็ทริปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ สนุกมากพวกเรา ถูก ก็ถ้าใครอยากเห็นเราไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันอีก ก็ขอสปอนเซอร์นะคะตั๋วเครื่องบินตั๋วเครื่องบิน แต่ที่เราไปเที่ยว แต่ กันมา ตืดเข้าได้นะคะ ที่เราไปเที่ยวกันมา2 รอบเราไปกันเองมั้ยไม่มีสปอน ใช่ไม่มีสปอนเลยสปอนได้นะคะ สปอนตัวเอง สปอนตัวเองค่ะ วันนี้ก็ได้อะไรนะปั๊มน้ำมันน่ะ ใช่ได้หมดเลยนะคะ พร้อมที่จะลุยรถทริป ใช่ เพราะว่าอยู่ประเทศไทยแล้วเผื่อใครยังไม่รู้ว่าสามารถเที่ยวประเทศไทยได้นะคะ ให้เขาดูวันที่ด้วย วันนี้คือวันที่10 กัน
กันยา วันนี้วันที่ 10 กันยา อยู่ไทยนะคะ 2566ปีเบลอยู่ไทย จ้าง ไอ้ย ได้ 67 จ้างได้นะคะทุกคนแล้วจะเป็น3หน่อไปกันเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า